ชาบงไปจับปลาแล้วก็พอดีในอวนปลาเนี่ยมันจับงูขึ้นมาด้วยแล้วมันตกใจมันต้องดูดพิษไหมดูดพิษไหมครับไม่ดูดนะขึ้นอยู่ว่าโดนกัดที่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ในตู้ใช่ไหมอยู่ไหนวะแล้วก็เป็นงูแปะอยู่เนี่ยแล้วก็มองหน้ากูอยู่แล้วก็อ๋อถ้ากูอยู่ที่กูคงตายแล้วแหละเข้าไปแต่ถ้าเรากินนั่งกินยำไข่แมงดาอยู่แล้วโดนกัดมันว่าฉกแล้วจะรู้ได้ไงว่าชีวิตตัวยังไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเนิร์ดนิติเวชรายการที่จะชวนคุณไปเรียนพิเศษเรื่องเรือนร่างและความตายอยู่กับผมเบสกิติศักดิ์คงคานักเขียนนวนิยายสืบสวนสอบสวนครับและอาจารย์แพทย์หญิงหทัยชนกพึงเจริญพงศ์ค่ะและมอเตอร์ครับผมวันนี้นะเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับใกล้งานหนังสือเต็มที่แล้วนะใครที่อยากจะพรีออเดอร์ไปอ่านก่อนนะครับวันนี้เรามีเบญจธีรคันดรนะนวนิยายลำดับที่5ของชุดฝาแฝดยอดนักสืบนะครับไม่ต้องรู้เรื่องย่ออะไรก็ได้ไปผจญภัยในเรื่องเลยว่าเนี่ยเป็นหนังสือนักสืบนะมีการตายเกิดขึ้นมีการสืบสวนมีการใช้นิติเวชเรื่องเนี้ยใช้นิติเวชเยอะมากนะมีไลวอร์มอติสเอากอมอติสเต็มไปหมดนะครับก็เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะไม่ส่งมาให้ดูไม่ส่งมาให้อ่านแล้วเพราะกูกลัวเจอว่าผิดที่เขียนแก้เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีเดียวนะครับก็สามารถกดเข้าไปพรีออเดอร์กันได้หรือว่าจะไปรอซื้อที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติก็ได้นะครับอยู่ที่บูธ K32 สำนักพิมพ์13357หรือจะรอซื้อที่ร้านหนังสือทั่วไปและรูปแบบอีบุ๊กก็ได้เหมือนกันครับอีกเล่มหนึ่งนะคะเป็นคู่มือนิติเวชศาสตร์ฉบับพกพานะคะก็จะเป็นความรู้นิติเวชของเราเนี่ยแหละที่เราเอาพูดกันมาทั้งหลายเนี่ยแล้วเราตัดอันที่เป็นน้ำออกเหลือแต่เนื้อแล้วก็จะได้เล่มนี้ออกมาแต่ว่าสนุกเพราะว่าคุณแม่เป็นคนเขียนเองก็มีหมอหมิวเขียนอยู่ประมาณบทนึงก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่าเอาไปรับชมรับอ่านได้นะคะในนี้ก็เป็นเนื้อหาเนอะที่เข้าใจง่ายอ่านเข้าใจง่ายสนุกแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ในสำหรับทุกคนนะคะก็เหมือนกันนะครับสามารถกดพรีออเดอร์ได้เลยนะที่ช่องทางด้านล่างนะครับหรือว่าจะไปเจอกันที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติบูธ K32 สำนักพิมพ์13357ก็ได้เหมือนกันมีวางขายตามร้านหนังสือทั่วไปและรูปแบบอีบุ๊กได้เลยครับอันนี้ก็มีอีบุ๊กใช่เลยมีอีบุ๊กด้วยครับผมก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วฝากกดซุปเปอร์แตงให้ได้ด้วยนะครับขอบคุณครับใครอยากให้หมอเตอร์พูดเร็วกว่านี้ก็สามารถซุปเปอร์แตงกันเข้ามาได้นะหมอเตอร์จะพูดให้เร็วขึ้นนะรัวขึ้นนะก็เป็นลักษณะทั่วไปของแพทย์วิทยานะรีบไม่เข้าเป็นหมอ ER ไงใช่คนรีบก็คือคิดไปก่อนการพูดบางทีพูดไม่รู้เรื่องด้วยมีคนบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่มีมาเฉลยหน่อยสิว่าทำไมแต่งตัวมาเต็มทำไมแต่งตัวเต็มขนาดนี้ครับทำไมงงมากเลยครับอยู่ดีเห็นมาโหสวยมากเลยรับตรุษจีนหรือเปล่าครับหรือวาเลนไทน์ดีนัดไปกินข้าวกันวันนี้หลังจากถ่ายเสร็จที่จริงนัดกัน3 คนครับก็คือมีผมมีน้องอีกคนนึงแล้วก็หมอหมิวเนี่ยนะครับก็มีคนจำได้คนเดียวอีก2 คนจำไม่ได้ดูชุดอีกคนหนึ่งที่มานะเมื่อคืนก็อยู่เวรมาแล้วสภาพยมมากเลยครับแล้วก็มาเจอกันแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมแต่งตัวมาอย่างนี้ล่ะเอาเรานัดกันก็เลยแบบจะด่าแล้วก็เลยแบบโทรไปหาเพื่อนอีกคนนึงเพื่อที่จะได้แบบมันร่วมด้วยช่วยด่าเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยจำไม่ได้เหมือนกันเรานัดกันเหรอสงสารนะโดนทิ้งแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เดี๋ยวมีคุณผู้ชายมารับหมอหมิวสังเกตกันนะครับว่าเป็นใครอีพีหน้าเฉลยครับว่านี้ใครมารับหมอหมิวกลับบ้านครับพูดไปเรื่อยคุณผู้ชายนั้นก็คือหมอเตอร์นั่นเองเย้ใครที่ได้โดนฆ่าตอนนั้นเท่าไหร่วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ทะเลมีพิษเราค้างกันมาไว้ตั้งแต่ตอนการเสียชีวิตที่ใต้น้ำลึกของหมอหมิวแล้วก็ค้างกันมาตั้งแต่ตอนสัตว์มีพิษงูพิษเนอะแล้วก็พวกแมลงพิษต่างๆที่มันแบบเฉียดไปเฉียดมาบางคนจะเข้ามาถามว่าเคยดูคนนั้นอยู่ตอนนึงที่แบบว่าคนร้ายจะเอางูพิษใส่กระเป๋าคาดเอวแล้วก็แบบ
กัดแล้วมันเป็นมีแผ่นเทปสายติดเหมือนดูเหมือนครีบอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยมาถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีอย่างนั้นจริงๆไหมงูทะเลมีพิษหรือใต้น้ำเนี่ยมีอะไรบ้างโดยเฉพาะคนหลายๆคนที่ชอบดำน้ำจะมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยใต้น้ำเนี่ยนอกจากต้องกลัวฉลามกลัวอะไรแล้วไอ้ความเป็นพิษใต้น้ำที่เราจะต้องระแวดระวังเนี่ยมีอะไรบ้างและที่สำคัญคืออะไรมาจากการโดนบ้างโดนก็สามารถเสียชีวิตได้แล้วหรืออะไรต้องมาจากการกินวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันโดยหมอเตอร์คนดีคนเดิมครับ คนดีคนเดิมกลัวเลย รายการนี้ไม่น่าวางใจ ก็ตัวแรกที่คนสงสัยกับงูทะเลครับงูทะเลมันมีหลายสปีชีส์ในพันธุ์ในไทยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆพิษถ้าโดนงูทะเลกัดเนี่ยก็คืออาจจะมีพิษนอกจากมีกัดแล้วมีแผลติดเชื้อได้นะครับผมเหมือนเซสชั่นก่อนอันนี้เคยพูดเรื่องงูพิษเกิดขึ้นแล้วคนถามว่างูพิษอ่อนงูไม่มีพิษตัวนี้พิษอ่อนพิษเป็นยังไงสงสัยไหมผมแยกคร่าวๆคืองูที่ไม่มีพิษเลยอ่ะที่เขาชอบพูดว่าพิษอ่อนกันเป็นภาษาชาวบ้านนะเนื่องจากพิษมันกัดไปมีพิษแค่โลโก้เท่านั้นก็คือไม่มีพิษต่อซิสเตมิกเลยแต่ถ้างูมีพิษจริงๆเลยก็คือเป็นงูแบบพิษต่อระบบเลือดระบบประสาทเลยซึ่งเหมือนกันครับงูของกลุ่มงูทะเลกลุ่มนี้ครับมีความเชื่อในสมัยก่อนว่ามันมีถ้าใครจำ EP เก่าได้มีฤทธิ์มีเอฟเฟกต์ทำให้กล้ามเนื้อแตกสลายเหมือนเห็ดอะไรครับอาจารย์หมิว EP แล้วที่แปะมาเป็นสีแดงอ๋อเห็ดลาบถ่านเลือดโอเคใบคำกันเลย ก็คือเห็ดถ่านเลือดกลุ่มของลักเซล่าเหมือนกันเลยครับตัวพิษของงูทะเลตัวนี้เขาเชื่อว่าจะทำลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายเหมือนกันเลยทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อแตกสลายหรือเรียกว่าหัวใจด้วยหรือว่าแลปโดเมโลซิสได้แต่นอกเหนือจากนี้ครับหลังๆมีการศึกษาเพิ่มเติมครับเขาเชื่อว่ากลุ่มงูทะเลมีเอฟเฟกต์เหมือนกับงูระบบนิวโรระบบประสาทเลยสามารถบล็อกตั้งแต่ตัว NMJ ได้ทั้ง P และ Post Synaptic เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มของงูทะเลมีโอกาสอ่อนแรงได้จากโดนงูกัดเนาะแต่ว่าถ้าใครไปอ่านดูสารคดีเพิ่มเติมจะเห็นว่าตัวงูทะเลมันเป็นแบบintrovert ใช่มันไม่ค่อยชอบคนหรอกแต่มันจะโดนกัดเพราะว่าคนไปเข้าใกล้มันแบบมันป้องกันตัวนี่ครับผมหรือว่าที่เคยพูดไปแล้วคือมีเคสที่โดนงูกัดส่วนใหญ่ไปจับปลาแล้วมันเผลอติดเข้ามาในอวนปลาด้วยมันตกใจชาวประมงก็คือกัดชาวประมงมีเคสล่าสุดเมื่อปีที่แล้วมั้งครับก็คือเป็นเคสนี่แหละครับไปชาวประมงไปจับปลาแล้วก็พอดีในอวนปลาเนี่ยมันจับงูขึ้นมาด้วยแล้วมันตกใจมันป้องกันตัวเกิดขึ้นแล้วก็คนไข้คนนั้นก็คือมีอาการแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็กล้ามเนื้อแตกสลายตั้งแต่ในเรือเลยจนกว่าจะลากจากเรือมาที่โรงพยาบาลก็ค่อนข้างดีเลย์เหมือนกันนะครับนี่คือกลุ่มของงูทะเลที่งูทะเลเนี่ยจะเรียกชื่อว่าเป็นงูทะเลเลยเหรอมันมีหลายชื่อมากครับถ้าชื่อก็คือมีแบ่งออกเป็นคล้ายๆกรุ๊ปมีสปีชีส์เข้าไปอีกแต่ก็จะเรียกรวมว่างูทะเลคืออยู่งูที่อยู่ในทะเลแล้วก็มันหมายถึงว่าทุกตัวจะมีพิษแบบนี้หมดเลยหรือว่าจริงๆบางตัวก็ไม่มีพิษบางตัวก็ไม่มีพิษด้วยครับแต่ตัวที่พิษลายๆตัวนี้ครับลักษณะหน้าตาจะเป็นสีขาวสลับดำคล้ายๆกับงูทับสมิงคาเหมือนกันเลยใช่ว่ายน้ำได้แต่ว่างูทุกตัวว่ายน้ำได้นะครับแต่ว่าความชอบจะแตกต่างกันเช่นถ้าเราฟัง EP เก่าๆงูเขียวหางไหมจริงๆมันก็ว่ายน้ำได้นะแต่มันไม่ชอบต้นไม้มากกว่าครับทุกตัวอยู่ในน้ำได้งูเห่าก็อยู่ในน้ำได้แต่ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบตัวเปียกชอบตัวแห้งๆมันอยู่ในน้ำเพราะมันจะไปลอกคราบไงเราไม่ชอบก็คือแบบแค่ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาคือไม่อยู่ตลอดการเหมือนกลุ่มของงูทะเลเพราะฉะนั้นฝากไว้ถ้าใครไปเห็นไปดำน้ำไปแบบไปเล่นน้ำแล้วเห็นตัวเลื้อยๆเหมือนงูครับคิดไว้ก่อนว่ามีพิษไว้ก่อนเพราะว่ามันแยกค่อนข้างยากกรีดแล้วก็หนีอย่าไปน่ารักจังขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่ได้ผมว่ามีความเสี่ยงเพราะมันกลัวเราไม่คิดว่าเราจะไปแอคแท็กมันก็ป้องกันตัวในการกัดสู้แล้วก็ข้อร้ายที่สุดของงูทะเลก็คือว่าอะไรล่ะคิดว่างูทะเลมีแอนตี้นุ่มไหมครับไม่มีแบบอะไรนะโมเดลเดียวในแบบเดียวในแบบกลุ่มมีไหมไม่มีพรีเซนเตอร์เดียวต้องไม่มีก็กลุ่มของงูทะเลครับเป็นงูที่ไม่มีแอนตี้นุ่มในไทยนะครับตั้งแต่หมอเติร์กมาก็จะไม่ค่อยตอบอะไรเพราะกูแทงทีไรกูผิดตลอดก็ให้หมอผิวตอบดีกว่าปลอดภัยไม่มีแอนตี้นุ่มไม่มีเซรุ่มในไทยครับแต่ถ้าในแบรนด์แบบพวกอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แบบไกลๆเลยคือเขามีอุบัติการในการกัดค่อนข้างเยอะเขาจะผลิตแอนตี้นุ่มจะมีแต่ในไทยไม่มีเพราะฉะนั้นไปออสเตรเลียมาฉันเมาแล้วฉันก็ไปดูนี่เว้ยไปดูไอ้แบบว่าในโซนแบบสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยก็ไปยืนดูอยู่ไหนมันอยู่ในตู้ใช่ไหมอยู่ไหนวะแล้วก็เป็นงูแปะอยู่เนี่ยแล้วก็มองหน้ากูอยู่แล้วก็ถ้ากูอยู่ที่นี่กูคงตายแล้วแหละมันยืนอยู่ไหนวะตัวเล็กตัวใหญ่เอาไหมตัวมันจะไม่ใหญ่ก็เลยหาไม่เจอไงเพราะเราคิดว่าตัวใหญ่แต่จริงๆก็คือมันก็มองหน้าอย่างนี้จ้ามันจะตายแล้วนะอย่างเงี้ยแต่ก็ไปแล้วก็แบบพอไปพี่ที่ออสเตรเลียบอกว่าโอ้โหมันแบบ
คอมมอนมาก ใช่ ที่จะมีงูเลื้อยมาในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เขาอะหลังจากไปกับพี่ที่เป็นไกด์ใช่ไหมพี่ไกด์เขาก็พาเที่ยวซิดนีย์เที่ยวแคนเบอร์ราเสร็จแล้วเขาก็ไปต่างจังหวัดไปหาญาติต่อแล้วก็ถ่ายรูปจากห้องนอนมามีจิงโจ้มายืนมองอยู่ น่ารัก ก็จิงโจ้ก็มาแบบเป็นที่ทั่วไปอะไรเงี้ยคือตอนไปสวนสัตว์ตลกดีคือสวนสัตว์โดยปกติมันต้องมีกรงใช่ป่ะ ใช่ แต่โซนจิงโจ้ไม่มีคือเดินเข้าไปอ่ะเราสามารถกอดจิงโจ้ได้เลยเพราะว่าแบบที่นั่นมันเป็นเหมือนแบบถีบกับ มันเป็นเหมือนหมามันเป็นสิ่งทั่วไปอะไรเงี้ยก็จบครับ จริงๆ ถ้าใครอยากมีความท้าทายก็นะครับไปออสเตรเลียนะครับมีพิษ เยอะ น้ำในบกเยอะมากเลย น่าสนใจไหมครับ หรือว่ามีพิษด้วย มีพิษด้วย โอ้โห มีพิษด้วย มอมหมิวมีพิษหรือไม่ หรือเป็นมอมหมิวนี่เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกหรือเป็นคนหรือเป็นอะไร เป็นอะไรนึง ชื่อ นางฟ้าพอใจยัง โอเคครับโอเค โอเค ในวันนี้ให้อภัยเพราะว่าผมผิดเองครับ ที่ปล่อยเขาแต่งตัวสวยเป็นคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็งูก็จบแล้วก็คือถ้าเป็นทะเลนะถ้าเป็นทะเลถ้าเป็นเห็นตัวเลื้อยๆก็ให้ต้องสงสัยเป็นงูไปก่อนแล้วก็คิดว่ามีพิษไปก่อน แล้วก็รีบไว้หนีอย่าไปแบบถ่ายรูปเซลฟี่กับมัน แล้วก็ถ้ามีพิษจริงๆรีบคนไข้เหมือนเดิมครับพยายามขยับส่วนนั้นน้อยที่สุด แล้วก็มาส่งโรงพยาบาล เพื่อคุณหมอเขาตรวจเพิ่มเติม ถึงขั้นว่าหายใจไม่ไหวต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่า แล้วก็ให้น้ำเกลือป้องกันไอตัวกล้ามเนื้อไปตกตะกอนที่ไต ต้องดูดพิษไหม ดูดพิษไหมครับ ไม่ดูด นะห้ามดูดพิษเหมือนเดิมห้ามดูด ขึ้นอยู่ว่าโดนกัดที่ไหน สมุนไพร โดนกัดหน้า ใครกัดด้วยไหมครับใครกัดด้วยสวยหรือเปล่าด้วยอย่างเงี้ย โดนกัดคอ อ่ะยังไม่จบงูเลยไปต่อเลย ต่อ ครับก็จบแล้วครับงูพอแล้ว โอเค พอแล้ว งู พอแล้วพอแล้ว ก็เป็นตัวอื่นๆต่อมาที่อยู่ในทะเลใครเคยกินแบบแมงดาบ้างแมงดาเขากินส่วนไหนกันนะครับ ไข่ อัน แม นี้ งดาเคยกินไหม ไข่แมงดา นี่อันนี้หมายความว่าอะไรครับ ไม่ได้ก็ถามไงแมงดาก็ถามเฉยๆว่าเคยกินแมงดาไหมเราจะกินไข่แมงดากันนะครับ ไข่แมงดาเคยกินไหม ไม่เคย ไม่เคย เคยไหมล่ะ อร่อยไหม ข่าวนี้เคยกินใช่ไหม ถามเฉยๆทำไมคิดเลยไม่เคย กินยังไงกินยังไง เขาเอามายำกิน เขามายำกินเป็นไข่แมงดาถูกป่ะแล้วปกติแล้วตัวแมงดาที่ยำกินมันจะมีแมงดาสองเขาเรียกว่า2สปีชีส์2สายพันธุ์หลักๆที่เจอก็คือกลุ่มของแมงดาถ้วยกับแมงดาจาน อืม ความแตกต่างเป็นไงครับอาจารย์หมิวที่เคยเจอมา หางค่ะตรงที่หาง เป็นยังไงครับผม ถ้าแมงดาจานหางจะเป็นเหลี่ยมๆแมงดาถ้วยหางกลม ใช่ ๆอันไหนกินได้ อาจารย์หมิวท่องว่าตั้งแต่เด็กท่องว่า กินข้าวใส่จาน ใช่ก็คือทุกคนจะท่องว่ากินข้าวใส่จานมีคนเถียงว่าอ้าวกูก็กินข้าวใส่ถ้วยตลอดแล้วเลย มึงอ่ะอันนี้กูหาวิธีคิดให้คือเน้นอ่ะเน้น ใช่ เจ้ากูหาวิธีคิดให้มันก็จำเข้าไปเนี่ยเป็นวิธีจำ อยากจะเถียงอีก ไม่ต้องแบบหาอะไรที่ทำให้มือสับสนในห้องสอบทำไม ใช่ตอนแรกเนี่ยมันไม่สับสนแล้วนะพอถามปุ๊บกูสับสนเลย เอ เนี่ย อ ก็แบบที่อาจารย์หมอมิวบอกแล้วครับก็คือแมงดาจานที่กินได้คือหางมันจะเหลี่ยมๆแบนๆจะไม่เหมือนหางกลมๆเหมือนแมงดาถ้วยที่กินไม่ได้ ก็คือเป็นหลักสังเกตคือถ้าใครไปจับแมงดาทะเลเกิดขึ้นอยากกินไข่แมงดายำจังเลยอย่างเงี้ยครับก็ไปจับตัวที่เป็นหางมันเหลี่ยมๆแบนๆอย่าจับหางกลมมากิน จำง่ายมากเลย จับยากเหรอ ไม่ เขาจับยังไงครับปกติแมงดา มันอยู่ในดีมันอยู่ในเลนต้องถ่ายกระดานไป ต้องถ่ายกระดานไปต้องเชื่อกู นั่นแหละ ไม่อยากตอบเลยไม่อยากตอบ โอเคฮึบ ดูเซียนหลังมา โอเคก็คือมันคือมันอยู่ในเลนใช่ไหมแล้วไงต่อนะ เราต้องถ่ายกระดานไป เชื่อกู แล้วยังไงต่อ ก็หยิบมาเลย เอาเหรอ ใช่ แล้วไม่อยู่ในน้ำลึกกับไม่เหมือนแบบในการ์ตูน ไม่ นี ได้ โม อยู่ในน้ำ ที่เป็นแบบแมงดาอยู่ในน้ำลึกอย่างนั้นนะ หล่อในมุ้งมีแมงดา ไม่มีแมงดา มันเป็นปลากระเบนนี่ ขอโทษ ใช่ ขอโทษครับ ขอโทษเป็นปลากระเบน คือมอเตอร์เล่าเมื่อกี้นอกเรื่องแต่ไม่รู้อะไรมอเตอร์เนี่ยจะเล่าแทนก็คือว่ามันเคยมีเคสว่าแมงดาจานเนี่ยคือสิ่งที่กินได้ ใช่ แมงดาถ้วยมันกินไม่ได้ ใช่ มันเป็นพิษเนาะคราวนี้เนี่ยตัวไข่ของแมงดาถ้วยมันถูกมากมันกินไม่ได้ ใช่ ใช่ก็เลยมีคนไปซื้อกระดองแมงดาจานมา อืม แล้วก็เอาไข่แมงดาถ้วยมาใส่ขาย ใช่ เพราะฉะนั้นต้องฝากไว้มันน่ากลัวนะ เพราะว่าก็เห็นมาเราเรียนมาว่าคือไข่แมงดา ไข่หน้าตาเหมือนกัน เหมือนกันเลยบอกไม่ได้เลย แล้วไม่พิษ รสชาติ ยังไงความ พิษนะพิษมันคือมันมีหลักๆเลยมันเป็นโซเดียมช n น e l บล็อกครับผมมันไปบล็อกตัวช n น l ชื่อว่าโซเดียมทำให้เกิดการสั่งการของกล้ามเนื้อไม่ได้เลยทำให้มีอาการเริ่มแรกคนไข้จะมีการชาก่อน
ชาที่ปากชาที่ลิ้นก่อน แล้วอาการต่อมาคือจะมีชาที่กล้ามเนื้อมัดเล็กๆเช่นที่หน้ากลืนลำบากแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเป็นแขนขาที่ปกติ ที่น่ากลัวคือมันจะคล้ายๆกับงูนิวโรครับผมมันจะไปบล็อกมันจะไปยับยั้งกล้ามเนื้อใช้ช่วยในการหายใจ คนไข้ก็เลยหายใจไม่ได้แล้วก็เสียชีวิตตาม แล้ว มา แยกกันได้ยังไงคะจากพิษสองอันนี้ หมายถึงว่าจาก ความแตกต่างของอาการ ของงูครับเลยครับ ของงู ของงูอาจจะแยกไม่ได้เลยก็คือดูหนึ่งถ้ากินถ้าโดนกัดมาส่วนใหญ่คือจะเป็นงูเห็นแฟรงมาร์กผิดปกติเกิดขึ้น แต่ว่าการแมงดาเนี่ยพิษมันเกิดจากการเกากินตัวไข่เข้าไป แล้วถ้าเรากินนั่งกินยำ เออ ไข่แมงดา อยู่แล้วโดนกัด มันว่าฉกแล้วจะรู้ได้ไงว่า ชีวิตตัวยังไงอะ ปากชาไงบอกไม่ติดปากชาไง ก็คือที่มีคนถามกันก็คืออาการผิดปกติเริ่มต้นของกลุ่มนี้ครับมันจะมีอาการชาตามมาโดยการเด่นนำการแรกเลยจะเป็นแบบ10 ถึงครึ่งชั่วโมงหลังกินก็คือจะมีอาการแบบ10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงจะมีอาการชาที่ลิ้นก่อนเร็วมากๆเลยแล้วก็มีอาการแบบอ่อนแรงของกล้ามเนื้อมัดต่องตามมา แต่ว่ายากนะโจทย์นี้ยากมากเลย ถ้ากินไข่แมงดาอยู่แล้วงูกัดด้วยโอ้โหยากเลยว่าเป็นอะไร เมื่อกี้สุพิรามาก็เลยตอบว่าโอ้สวยจัง ไม่ช่วยเลยยังไปออกสอบ มีเวตามิวเคยเอาออกสอบครับโคตรโหดเลย ว่าแยกค่อนข้างมันก็ยากบางทีว่าถ้าพิษมันตูม2 ทางผมว่าอาการชาสกิปไปเลยนะไม่เห็นอาการชาเป็นอ่อนแรงเลย แต่ว่าถ้าเป็นแมงดาอย่างนี้ก็คือตามซัพพอร์ตตามอาการเท่านั้นเพราะว่าไม่มีเซรุ่มเนาะ ใช่ในไทยไม่มีเซรุ่มแต่ในต่างประเทศบางประเทศอาจจะมีการผลิตแอนตี้วินุ่มเซรุ่มไว้ด้วยครับแต่ไทยไม่มีเพราะฉะนั้นไทยถ้าซึมมากถ้าหายใจไม่ไหวก็ใส่ท่อช่วยหายใจหรือบางทีกลไกของมันคือมันไปรีแลกซ์ตัวกล้ามเนื้อของหลอดเลือดด้วยบางทีอาจจะเห็นเรื่องของความดันต่ำช็อกได้ก็ให้ยากระตุ้นความดันส่วนใหญ่แล้วพิษของมันอาจจะเหมือนเป็นโปรตีนเหมือนกันครับประมาณ 2-3 วันพิษจะอ่อนลงเพราะฉะนั้นอาการคนไข้จะดีขึ้นเองโดยการ supportive treatment โดยการรักษาตามอาการธรรมดาเองไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าสาเหตุที่เขาเสียชีวิตเยอะเพราะเขามาโรงพยาบาลไม่ทันเมื่อกี้บอกว่าการเกิดเร็วเป็นหลัก10 นาทีครึ่งชั่วโมงถ้าคนไข้แบบหายใจไม่ไหวในครึ่งชั่วโมงแบบมีภาวะออกซิเจนต่ำมากๆก็เสียชีวิตได้อันนี้ฝากไว้นอกจากกลุ่มของแมงดาที่มีฤทธิ์เป็นโซเดียมแชนเนลบล็อกมันจะชื่อสารเคมีชื่อสารพิษอันนึงชื่อว่าเตตราโดท็อกซินนอกจากแมงดาถ้วยนะครับแมงดาถ้วยแล้วยังมีตัวอื่นๆอีกครับนะครับคนละข้อครับ ปากปักเป้า ปากเป้ามันแก้เขาตอบทำไมครับเขาตอบก่อนอย่าครับมีอะไรครับคุณ ปากปักเป้า หมึกสายครับหมึก บูลิงออกโทปุส โอเคครับก็คือมีกลุ่มของตัว puffer fish ก็คือปลากระเป้าแล้วก็เป็นปูลิงออโตปุสนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเอาตัวนี้ก่อนตัวปลากระเป้าตัวพิษมันอยู่ที่ผิวหนังอยู่ที่อวัยวะสืบพันธุ์โกแนดของมันเพราะฉะนั้นการกินไปหรือว่าการโดนทิ่มแทงก็มีโอกาสปล่อยพิษได้เหมือนกัน ทิมก็ได้อะ ทิมได้เพราะฉะนั้นที่เคยมีเล่าให้ฟังก็คือไปดูประชุมเคยเข้าประชุมครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ก็คือมีโปรเฟสเซอร์ที่ญี่ปุ่นมาให้ความรู้บอกเขายกเคสตัวอย่างเลยครับว่ามีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งครับไปคู่รักต้องรักไม่รักกันได้ไหมเนี่ย แล้วแต่มึงเลย คู่รักไปพายเรือในน้ำกัน แล้วก็แบบเกิดมีอารมณ์คุกรุ่นเกิดขึ้นแล้วเขาก็ได้มีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วผู้ชายอยากจะช่วยผู้หญิงให้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นครับทำไงดีครับทำไงดีอะ ทำไงล่ะ ไม่รู้ปกติผู้ชายทำไงให้ผู้หญิงเพิ่มความสุขเพิ่มมากขึ้น เล่าสิอ่ะเล่า ไม่กล้าพูดต่อเลย ก็คือพอดีเขาจับปลากระเป้าได้พอดีเลย เก่งจัง ใช่จับได้แล้วก็อยู่ในกระป๋องในการเก็บปลาเขาหยิบปลากระเป้ามาใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้หญิงครับช่วยทำให้แบบเป็นอะไรนะไม่เคยใช้ไหมครับ เซ็กทอย เป็นเซ็กทอยนึง ใช่ลองใช้ดูแต่บังเอิญมันลื่นไงปลามันดิ้นมันไลฟ์มันยังสดอยู่ปลามันดิ้นมันก็เลยสารปลาใช่ไหมเข้าไปเลยครับแล้วคาอยู่จนมันออกไม่ได้ดึงไม่ออกเลยเพราะว่าพอมันตอนแรกๆมันตัวเล็กๆใช่พอมันตกใจถ้าใครเห็นปลากระเป้ามันพองตัวขึ้นแล้วก็มันเต็มช่องพอดีช่องคลอดพอดีของผู้หญิงพอดีแล้วก็ทำไงดีผู้หญิงก็แบบหมดสติไปแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปแล้วเขาก็รีบพายเรือกลับครับเอาไปส่งโรงพยาบาลแต่หมอก็ช่วยชีวิตไม่ไหวก็เสียชีวิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นพิษมันเกิดขึ้นได้ทั้งในผิวหนังหรือการกินเนื้อก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเคยมีคนบอกว่าผมก็เคยเห็นคนปลากระเป้าขายกินกันแบบไปเรื่อยเปื่อยทุกคนเคยกินไหมครับเคยกินขอถามอย่างเคนเมื่อกี้ต้องพฤติการที่ตายก็คือต้องเป็นอุบัติเหตุไหมให้โจทย์ยากแล้วว่ะยากแล้วว่าน่าจะอุบัติเหตุค่ะตั้งใจไหมน่าจะไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าความเจตนาคืออยากให้ฟินแต่ว่ามันจะโดนเหมือนเสพยาค่ะคิดว่าแล้วมันจะโดน
กฎหมายไหมอย่างนี้จะโดนไหม โดนแล้วแหละมันขนาดเนี้ย แต่จริงๆคือเบื้องต้นมันดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ แต่แบบสิ่งที่ทำมันไม่ควรทำอ่ะ ก็เลยควรทำก็ได้ เขาหวังดีไง ใช่ไหม หวังดีเหรอ กลับมาที่เมื่อกี้ต่อถึงแต่แล้วนะ ลืมไปแล้วครับ ลืมไปแล้วเคยกิน เคยกิน ครีเอทีฟเราเคยกินด้วยนะ ใช่ อ๋อ เขา เหร บ อ อกใช่เขาบอก แล้วเขาคนกินนี่ต้องรวยไหมครับ ร ร วย วยครีเอทีฟรายการฉันน่ารวยกว่าฉันนะบอกให้ ต้องการแค่นั้นแหละ นั่นแหละครับ ก็เพราะฉะนั้นมันมีถ้าใครเคยไปต่างประเทศหรือในไทยไม่แน่ใจไทยมีหรือเปล่าคือต่างประเทศคนที่จะชำแหละเลาะเนื้อปลากระเป๋าได้คือต้องผ่านเป็นเชฟที่ผ่านการเรียนมาก่อน มีใบเซอร์ติฟิเคทที่ยืนยันเลยเพราะฉะนั้นเพราะว่าคนปกติอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มีพิษหั่นได้ไม่ได้ผิดปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้โอเค ต่อไปเป็นตัวหนึ่งครับ แต่ ตัว ว่าเหมือนปลาปักเป้าอะค่ะ เคยเรียนมาหรือว่าแบบเหมือนเคยได้ข่าวมาในไทยอะว่าไปเจอในร้านแบบหมูกระทะอะไรเงี้ยเขาเอาปลาที่แบบเหมือนปักเป้าจับได้แล้วเขาก็แบบเอามาหั่นอะไรอย่างเงี้ยตัวเนื้อมันจะเหมือนเนื้อไก่ ใช่ที่การบอกนอกจากปลาปลาเก้าเมื่อกี้พูดถึงน้ำเค็มเนาะที่จริงบ้านเรามีปลาปลาน้ำจืดเหมือนกันเนาะคล้ายๆกันเลยพิษก็คือคล้ายๆกันมีปัญหาทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงทั่วร่างเหมือนกันเลยก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน แล้วก็มีบางคนที่อาจารย์หมิวบอกครับว่าเขาเอาไปขายตามร้านหมูกระทะเพราะว่ามันเป็นปลาเกรดที่อาจจะเกรดไม่ดีมั้งหรือเปล่าแล้วก็ขายไปปิ้งย่างกินกัน ซึ่งเนื้อเหมือนเนื้อไก่เหรอครับ เหมือนเนื้อไก่ เคยกินไหม ไม่เคยไง อยากดูถาม ก็เลยมีชีวิตรอดมาได้ มันชิ้นหนึ่งนี่คือตายเลยไหมแบบความรุนแรง คือขึ้นอยู่กับตัวส่วนพาร์ทนั้นที่เอามากินครับว่าส่วนนั้นมันมีตัวเตตาโดท็อกซินเยอะก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันไปหารตัวกับตัวน้ำหนักตัวด้วยเป็นแบบมิลลิกรัมต่อกิโลก็เพิ่มความเสี่ยงได้ วิธีที่ดีคืออ้วนไว้ก่อนจะปลอดภัยก็กินพิษมันจะไม่พอให้เราตายไงแล้วก็อ้วนไว้ก่อน ต่อน้ำหนักนะ ตอนน้ำหนักไงน้ำหนักเรา เอ เย อ อะ เหตุผล เห็นไหม มีเหตุผล เนี่ยผอมไประวังนะ ขอโทษนะ ตายง่าย กูตายง่ายขอโทษนะ เมื่อกี้มีหมึกอีกตัวหนึ่ง ใช่ ที่ หมึก มีชื่อเสียงมากคนชอบพูดถึงเนาะ ชื่อว่าหมึกอะไรครับบูริงโทพุสภาษาไทยคือ หมึกสายวงน้ำเงิน ใช่เราจะมีเสิร์ชรูปไปตัวมันจะมัน12ถึง20เซนประมาณนี้แล้วก็ตัวมันจะเห็นเป็นจุดสีน้ำเงินม่วงๆอยู่รอบตัว ม่วงๆ ที่จริงๆอ่ะตอนถ้ามันไม่มีแสงอะมันอยู่เฉยๆมันจะไม่เปล่งแสงถ้ามันตกใจมันเจอแสงขึ้นอ่ะจะเห็นแสงเป็นประกายเป็นวงๆเลยสีม่วงๆน้ำเงินเลยชื่อว่าบูริงออโทพุสนะครับผมรู้ไหมพิษอยู่ไหนผิวหนังมะหรือที่ไหนดี น้ำลาย พิษใช่โหเก่งมากเลยอะมีความรู้เนี่ย ไม่มอง โอเคตัวที่ต่อมลายออกมาเพราะฉะนั้นการเกิดพิษส่วนใหญ่อะที่มีเคสเนี่ยคือเกิดจากการมันกัดครับมันอินจูรี่มันกัดที่หน้าแล้วก็กัดเสร็จปุ๊บบางคนบอกกัดที่หน้าก็ได้ครับเกลียดกันกัดที่หน้ากัดที่ตัวหลังกัดเสร็จก็คือจะมีอาการเจ็บแบบชาเจ็บก็เจ็บเนี่ยมึงกัดไม่เจ็บยังไงลองกัดไหมกัดแล้วก็เจ็บแล้วก็มีชาก็อ่อนแรงตามมาอาการก็คือจะเป็นเร็วเหมือนกันพิษของสัตว์น้ำส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตดูอาการจะเร็วเป็นหลักนาทีเลย10 นาทีเพราะว่าพิษมันรุนแรงและเข้าสู่ร่างกายได้ค่อนข้างเร็วถ้าตัวที่มีพิษหลักๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเคยมีข่าวว่าเห็นแม่ค้าในตลาดไปเอาตัวบูลิงเนี่ยครับไปปิ้งขายใช่เขาเชื่อว่าส่วนใหญ่พิษหลักๆต้องเกิดจากการกัดเกิดขึ้นแต่ถ้ากินเยอะๆเกิน10ตัว20ตัวเป็นต้นไปอะครับไอตัวพิษมันสะสมพิษเหมือนกันเลยคือพิษของมันเนี่ยครับผมก็คือมันทนต่อความร้อนได้สูงเลยบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันใช้อุณหภูมิที่สูงมากๆเกินกว่า200องศาเซลเซียสต่อเนื่องกัน20นาทีก็ทำลายพิษได้แต่ว่าปกติกว่าจะเป็นนั้นได้เป็นถ่าน ก็คืออาหารมอดไหม้อยู่แล้วไม่ได้กินอะไรแล้วเนี่ยครับก็คือถึงจะปรุงไงต้องปรุงที่อุณหภูมิสูงมากๆซึ่งคนปกติกันเราคุกกิ้งกันแค่แบบ90องศาเซลเซียสก็พอแล้วถูกปะถ้าถึง200ก็คือจะไหม้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันมีพิษจริงๆถึงแม้ต้องกินเกิน10ตัว20ตัวเราก็ไม่ควรกินนะครับแล้วก็ควรจะรายงานบอกใครถ้าเจอบูลิงออโตพุสขายที่ตลาดบอกตำรวจไหม ตำรวจบอกใคร เป็นแบบเป็นสาธารณสุขของแต่จังหวัดนั้นๆว่าแบบระบาดเป็นหมอให้มาดูเฝ้าระวังเพราะว่ามีพิษจริงๆครับผมแล้วก็ถ้าคนไม่รู้มีโอกาสเกิดเรื่องพิษต่อระบบประสาทผิดปกติได้เนาะหลักๆแล้วกลุ่มของเตตาโดที่สุดก็คือมีแมงดาถ้วยมีอะไรครับปลาอะไรครับปลาเป้ามี หมึกสายวงน้ำเงิน โอเคมี3ตัวนี้ครับที่มีพิษที่มีคนรีพอร์ตได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในประเทศไทยก็มีเคสครับผม แล้วมีอะไรคะ ต่อไปเป็นมูฟกลุ่มบางคนเคยไปดูอควาเรียมหรือไปบางคนเคยไปดำน้ำจะเห็นแบบกลุ่มของปลาที่มีแบบสปายคือมีสติงเหมือนแบบมีเข็ม ตัวที่บ้า มีเข็มมีแบบ ไม่ใช่
มีเข็มเรียกว่านะมีกระดูกเพิ่มมากขึ้นเขามีก็สปายแต่ไทยก็เรียกว่าสปาย SPINE ภาษาไทยคืออะไรครับ กระดูกสันหลัง เหนือหลัง หรอก็ใช่ก็ได้ ว่าไม่น่าใช่นะ ที่มันแบบอย่างเช่นแบบปลาสิงโตจะมีแบบ นึกภาพ หนามขึ้นมาเคยว่าหนามดีกว่าหนามรอบตัวหนามที่เวนโทรหนามที่ด้านบนอย่างเงี้ยหนามที่ด้านล่างนะครับกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่มีหนามรอบตัวแรกๆเลยหน้าตาเหมือนตัวเหมือนเบาหมิวไม่ได้เขาสวย ก็คือเป็นกลุ่มของปลาหินกับ stonefish นะครับหน้าตาปลาหิน เล่นไปเลย โอเค ค่ะ ก็คือตัวปลาหินนะครับตัวสกินของมันหรือตัวหนามของมันครับมันสามารถปล่อยน้ำพิษได้ นอกจากแบบปลาหินมากัดมาวิ่งชนอย่างเงี้ยมาโดนตัวแล้วแผลก็เวอะหวะได้ มันวิ่ง ตั ช วน เลย ใช่มันแบบว่ายมาชนเพื่อเป็นการแอคแท็กเพราะรู้ว่ามันมีพิษมันก็พยายามเอียงตัวแล้วก็เอาหนามมาทิ่มอย่างเงี้ย หรอมันกัดปะ มันอาจจะกัดด้วย กัด แต่ว่า แต่ พิษ หลั มัน กๆหลักๆ พิษมันอ คือ ยู่ที่หนามของมันปล่อยหนามมันปล่อยพิษจากหนามได้ไม่ได้ปล่อยหนาม โอเค มันปล่อยพิษจากหนามได้ อ่า ตัวที่สองคือตัวปลาสิงโต ถ้าใครเคยเห็นรูปก็คือจะมีแบบหนามที่ขี้ข้างๆที่บนหัวได้ เพราะฉะนั้นมันก็ปล่อย สวยๆ ใช่แบบพลิ้วๆมันก็ เรา ปล่ ไม่ อย อินเสิร์ตนะไม่ต้องแสดงกันนะทุกคนต้องพยายามแสดงคือเราไม่อินเสิร์ตนะรายการเราอะ แล้วมันก็จะปล่อยน้ำพิษจากตัวหนามมันนะครับน้ำพิษของมันส่วนใหญ่แล้วมีผลต่อระบบประสาทกับหัวใจ ก็คือหลักๆเลยของหัวใจก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเต้นช้าลงกว่าปกติ เต้นช้า ใช่แล้วก็มีปัญหาเรื่องของความดันต่ำผิดปกติได้สองก็คือถ้าเกี่ยวกับระบบประสาทโดยตรงก็คือมีผลต่อเรื่องของชาได้ มีเคสรายงานว่าทำให้เกิดการชักหรือโคม่าผิดปกติได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นปลา2ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่มี สองตัวนี้มันมีใน ตกใจเลย สองตัวนี้มันมีในประเทศไทยเยอะไหม มีในผมเห็นพวกนักดำน้ำกันถ่ายรูปมาหรือปรึกษาเคสมาก็มีเหมือนกัน อืม แล้วก็ที่น่ากลัวคือเพิ่งมีเคสล่าสุดเลยครับจากภาคใต้มั้งก็คือเขาไปว่ายน้ำหรือไปเดินบนชายหาดหรือแบบที่ทะเลแหละแล้วมันไอตัวหนามมันทิ่มมาที่ขาแล้วก็พอดีมันหักหนามก็คือทิ่มขามาเลยมาโรงพยาบาลเลย อย่างเงี้ยเป็นความยากเพิ่มเติมคือ1ก็คือดูเรื่องของพิษเรื่องของหัวใจประสาทเพิ่มเติม2เราต้องไปดูแลแคร์เกี่ยวกับแผลด้วยเคสนั้นเหมือนต้องไปอัลตราซาวด์ไปสแกนคอมพิวเตอร์เพื่อดูว่าไอ้หนามมันที่ทิ่มเข้าไปทิ่มลึกขนาดไหนถ้าทิ่มลึกมากถึงกระดูกถึงมัดกล้ามเนื้อพวกนี้ก็คือต้องไปเปิดแผลไปปรึกษาหมอศัลยกรรมกระดูกเพื่อเปิดแผลดูเพราะว่ายังไงต้องมันเป็น foreign body เป็นสิ่งแปลกปลอมมันต้องออกมา เราไม่สามารถแบบคีบดึงออก ใช่บางทีมันถึงข้างนอกมันแข็งแต่ข้างในมันอ่อนปวกเปียกถูกป่ะถ้ามันรีเทนมันดึงออกมาแล้วมันหักคาข้างในอย่างเงี้ยลำบากเลย มันเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่าง แล้วเวลาก าย มันเขามาโรงพยาบาลแล้วหมอจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือหนามของอะไร ก็เขา1ก็คือคนไข้ประวัติคนไข้บอกก่อน2ก็คือดูว่าแผลมันบวมหรือเปล่า ถ้าแผลมันบวมเยอะๆคือถ้าแผลไม่บวมเลยอาจจะไม่สงสัยว่ามี foreign body เนาะแต่ถ้าแผลมันบวมเยอะๆแปลกๆเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่หรือเปล่าเป็นแบบหนามมันคาอยู่หรือเปล่าควรจะต้องไปตรวจเพิ่มเติม ไว้หมอเก่ง ใช่ ที่แบบมีเทคได้ ใช่แล้วก็คือถ้าไม่บอกสัตว์เลยผมว่ายากไปเดาสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายนะครับผมนอกจากตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งที่มีหนามเหมือนกันตัวอะไรครับ หอยเม่น หอยเม่นเรากินกันเรากินหอยเม่นกินตรงไหน จะพูดอะไร กินตัวไหนของหอยเม่น จะพูดอะไร ไม่มีอะไรไม่ กินส่วนไหนของหอยเม่นครับ ไข่ ใช่เรากินโกเนตกินไข่ของมันกัน ตัวหอยเม่นคืออุนิสีส้ มันคือ ม อสุจิปะ ๆมันคือโกเนตอะภาษาไทย โกเนต คือว่าสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ นะครับ ตัวพิษกินก็อร่อยไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวพิษมันเกิดจากไอตัวหนามของมันนะครับมันมีแบบทิ่มขาทิ่มได้ คนไปเหยียบมันเนี้ยก็ทิ่มได้ แล้วก็มีโอกาสปล่อยน้ำพิษได้ ตัวไอโกแนตที่กินอะไข่อะกินได้ กินได้ปกติเลยไม่มีอะไรเลยครับผม แค่อย่าไปเหยียบมันก็พอ ใช่แต่ถ้าเราจะไม่ถึงเฟสนั้นถูกปะเราจะไปโดนเราจะกินตัวไข่แล้วแต่ว่าคนชาวประมงที่ไปเก็บมันอะมีโอกาสไปเหยียบหรือพวกนักดำน้ำพวกเนี้ย ไม่เห็น กว่ายำ คนเหยียบบอลบ่อยเนาะ ใช่ แปลว่าพิษมันน่าจะไม่รุนแรงมาก ใช่เนี่ยครับพิษก็คือมีโอกาสเกิดเรื่องติดเชื้อได้ แล้วก็มีการปวดชาได้ แค่นี้ สงสัยมากเลยตอนที่เรียนเรื่องเหยียบหอยเม่นอะแล้วการรักษาอะมันรักษายังไงนะ ก็คือ1ก็คือเหมือนกันเลยถ้าเห็นตัวหนามเห็นตัวสปายมันคาอยู่ต้องไปปรึกษาไปอันเดอร์ซาวไปซีทีเพื่อดูหรือเปล่า2พิษมันถ้าอาการทางระบบประสาทปกติ อาการหัวใจปกติดีแล้ว2เป็นเรื่องของการปวดครับเขาเชื่อว่าการเอาไปแช่น้ำอุ่น หรือภาษาหมอเรียกว่า hot water immersion คือไปแช่ที่น้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ43-45 หรือช่วง 40-50 องศาเซลเซียสนะครับเนื่องจากพิษมันเป็นโปรตีนมันเป็นอะมิโนแอซิดพอมันเจอน้ำอุ่น
ที่อุณหภูมิประมาณนี้มันแตกตัวมันแบบโปรตีนดีเนเจอร์แล้วก็พิษก็อ่อนลงเรื่อยๆ แปลว่านี้เป็นพิษแบบเป็นโลคอลหรือเป็นซิสเตมิก ก็คือส่วนใหญ่เป็นโลคอลครับผมเรื่องการปวดเจ็บปวดพวกนี้เป็นโลคอล คือจริงๆหลายๆคนจะเจอหลายๆคนเคยเหยียบหอยเม่นแล้วก็จะปวดจะนู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆหลายๆคนคิดว่ามันแค่อักเสบจากการบาดแผลเนอะแต่จริงๆมันมีพิษบางอย่างที่ทำให้ไออาการอักเสบมันรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วย มันมีวิถีชาวบ้านบอกว่าแบบไอ้พวกหนามแหลมคมเนี่ยให้เอารองเท้าไปตี ใช่ เนี่ยรองเท้าไปตี ใช่ ผมก็พยายามหาข้อมูลว่าเอ๊ะมีคนถามมาจริงๆไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ยืนยันว่าให้เอารองเท้าไปตีเอายาสีฟันมาทาไม่มีจริงๆเลย ก็คือส่วนใหญ่ก็คือพยายามปรึกษาถ้ามีค้างอยู่ให้ไปเอาออก แต่ไม่มีใครเคยเขียนว่าจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจารย์หนูว่าไง ใช่บอกแต่ว่าเคยได้ยินเหมือนกันว่าให้ตีให้ละเอียด เพราะว่าเหมือนไอ้แคลเซียมมันตะกอน น้องหนามอ่ะมันหักค่อนข้างง่ายเวลาที่แบบดึงออกมามันชอบหักเพราะเดี๋ยวว่าให้มันตีให้มันละเอียดลง ตี ไป ให้ ใน หัก ตีให้ละเอียดลงไปในผิวเลย ฮะแล้วไงต่อ นั่นสิก็เลยมาถามเนี่ยว่าแบบเราไงต่อ ใช่มีคำถามเยอะมากผมพยายามหาหลักฐานไม่มีหลักฐานจริงๆว่าการตีมันช่วยได้จริงๆครับอ๋ออีกตัวหนึ่งตัวที่มีหนามมีสปายเหมือนกันที่ตัวใหญ่ๆเลยในนีโม่กับลานีโม่ที่เป็นคุณครูสอนนีโม่ครับตัวใหญ่ชื่อปลาเลยครับที่มีพิธีกรชาวออสเตรเลียเสียชีวิตจากปลาตัวนี้ ปลากระเบน ใช่ปลากระเบนหรือสติงเลย์ถ้าใครเคยเห็นหางมันหางยาวๆใช่ไหมถ้าใครซูมอินเข้าไปในหางมันนะตรงพอมันแตกไปหางนี้ใช่ไหมครับมันจะมีแง่งออกมาตรงเนี้ยแตกออกมาแง่งตัวนี้ครับมันปล่อยน้ำพิษได้เหมือนกัน เอาเป็นพิษเลย ใช่ปล่อยขึ้นหนึ่งนอกจากมันแทงแล้วทำให้เกิดผงเกิดแผลเกิดขึ้น มันปล่อยน้ำพิษได้เหมือนกัน พิษก็มีผลต่อระบบหัวใจแล้วก็ระบบประสาทเหมือนกันเลยระบบประสาทไม่ใช่ประสาทนะก็คือหัวใจเต้นช้าความดันต่ำหรือว่าถ้าพิษต่อระบบประสาทเลยก็คือมีปัญหาเรื่องอ่อนแรงมีชักมีชาที่ปกติได้นะครับผม อันนี้คิดมาตลอดว่าแบบมีแค่เรื่องบาดแผล trauma ใช่ เฮ้ยเป็นหมอเหรอ ชอบมา ยืนไปประกอบนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเยอะ เรารู้ไหมตอนที่เขาเสียชีวิตกันอะไอตัวสติงเลย์ปลากระเบนมันเป็นทิ่มเขาอะ ทำไมมันเกิดทิ่มที่เอโอตาหรือว่า ไม่รู้ รู้ไหมครับ อันนี้เป็นความรู้นอกศาสตร์นะนอกศาสตร์ที่แบบไปดูเพิ่มเติมเขาเชื่อว่าไอตัวตาของปลากระเบนเนี่ยมันเซนต่อความอุ่นความร้อนแบบเทอร์โมเรกูเลชันได้ มันรู้ว่าตรงเอโอตามันมีเลือดพูมาเยอะ มันก็เลือกทิ่มแทงกว่าของพิธีกรเลยใช่มันเล็งเลยอ่ะมันฉลาดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีศัตรูเยอะนะครับระวังนะครับคนเอาปลากระเบนมา ไม่ได้เขาเลือดเย็นเขา เลือดเย็น เขาไม่มีหัวใจเลยแทงไม่โดน ฝากไว้ที่อื่นคนอื่นหมดแล้วหัวใจครับ ต่อค่ะ ต่อไปก็คืออันนี้คือกลุ่มของที่มีหนามแหลมคมมีสปายเกิดขึ้นที่มันใช้สปายเป็นอาวุธ นอกจากเกิดเปิดแผลแล้วมันปล่อยน้ำพิษได้ด้วยครับ ขอถามเพิ่มไอ้กลุ่มน้องปลากระเบนอ่ะมันมีหลายมันเป็นปลากระดูกอ่อนใช่ไหมจริงๆมันจะมีในอีกที่แบบเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงอ่ะพวกนั้นก็คือมีพิษเหมือนกัน มีพิษเหมือนกันครับแต่ว่าพิษอ่อนพิษเยอะมันขึ้นอยู่กับสปีชีส์เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราซับโพสไปก่อนว่ามีพิษก่อนไว้ก่อนปลากระเบนน้ำจืดก็มีในบ้านเราก็ไหมใช่น้ำเค็มก็มีน้ำจืดก็มีนะครับ ปลาโรนันไปใช่ไหม โคนัน โรนันยังหรอปะเนี่ย ต่อไปครับต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นแบบถ้าไปดูข้อมูลของอเมริกาเป็นแบบเดทมารีนอินโนเวชันในทะเลเลย ก็คือตัวเจลลี่ฟิชก็คือตัวแมงกะพรุนครับตัวนี้น่าศึกษามันยาวมากๆเลยแมงกะพรุนถ้าใคร ก็ เคย นึกว่าจะแบบยาวมาก มันยาวมากคือไม่ใช่ตัวยาวๆ ตัด มันยาวมาก ที่ คือ ตัด มันยาวมากต้องพูดหลายอย่างแต่ผมพยายามจะบรีฟให้สั้นๆก็คือตัวแมงกะพรุนที่เราเห็นแบบสวยงามหน้าตาสวยงามส่วนใหญ่อะอาจจะไม่ค่อยมีพิษมากมีพิษก็คือมีแค่พิษอ่อนถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือโลคอลพิษอ่อนๆปวดแสบแดงร้อนบางคนเห็นเป็นสายของแมงกะพรุนตามสกินตามผิวหนังพวกนี้ค อั รั นนั้นคือน้อยแล้วใช่ไหม น้อยแล้ว น้อยแล้ว พิษตัวหลักๆ ก็คือไม่ตาย ไม่ตายมันตายได้เหมือนกัน ตัวที่น่ากลัวหลักๆ คือกลุ่มของแมงกะพรุนกล่อง กล่อง เพราะถ้าใครเคยเห็นจริงๆ หน้าตามันจะเป็นแบบเป็นรูปบ็อกซ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องนึงเลย แล้วก็ตรงแต่ละมุมของกล่องครับจะมีสายออกมาที่ภาษาหมอเรียกว่า tentacle ก็คือสายของแมงกะพรุนออกมา บางกลุ่มของแมงกะพรุนบ็อกซ์อันนึงครับจะมีสายหลายสายที่แต่ละมุม เช่นมี4มุมก็มี 3-4 สายแต่ละมุม หรือบางกลุ่มเนี่ยก็คือจะมีแค่สายเดียวแต่ละมุมนี่คือกลุ่มบ็อกซ์เกิดขึ้น กลุ่มของบ็อกซ์กลุ่มแรกที่
มีพิษค่อนข้างเยอะคือกลุ่มของไคโรเน็กซ์เนาะชื่อเป็นชื่อทางการเลยไคโรเน็กเลยก็คือมีพิษส่วนใหญ่มีพิษต่อเรื่องหัวใจก็คือทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้แล้วก็เสียชีวิตได้เขาเชื่อว่ามีโอกาสทำให้คนไข้ถ้าโดนอินจูรี่โดนทำร้ายโดนเอาสายของแมงกะพรุนมาพาดผ่านผิวเนี่ยครับมันมีโอกาสตายได้1 ใน 5เลย5 คนโดน1 คนตายได้แล้วก็คนส่วนใหญ่พิกเจอร์อาจจะเห็นคนไข้พวกนี้จมน้ำ1หรือว่าเอาไป CPR ข้างชายหาดได้เลยเนาะแล้วเนื่องจากไอตัวสายของมันเมื่อกี้บอกว่าไอกลุ่มของไคโรเนกอะมันมีสายหลายสายที่มุมผิวหนังที่คนไข้จะเกิดขึ้นหลังจากไปเอ็กซ์โพสไปโดนตัวสายแมงกะพรุนอะจะเห็นเป็นแบบลายพร้อยเลยอะลายพร้อยเป็นแบบเหมือนบันไดงูเลยมันเรียงตามตัวอย่างนี้นะจริงๆเป็นแบบลายพร้อยให้เห็นภาพมันแก่มากมันได้งู เป็นตายแล้วเป็นซีครับเป็นบันไดงูเคยเล่นใช่ไหมครับอย่ามาไม่จริงครับทุกคนเคยเล่นหมดนี่ก็เคย เกิด เล่น มาก็แบบโรบอกแล้วนะ โอ้โห บันไดงูอ่ะทุกคนเดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะคะสำหรับคนที่เกิดไม่ทันบันไดงู ไม่ได้เสิร์ชบล็อกเจอร์พี่นะเสิร์ชบันไดงู เดี๋ยวอินเสิร์ตบันไดงูดีกว่า เดี๋ยวอินเสิร์ตแผลคู่พวกบันไดงูคู่ที่แบบว่ามันเหมือนจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็ถามว่าถ้ามาถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเราพูดเรื่องของการโรงพยาบาลโดยรวมถ้าถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็รักษาตามอาการถ้าหัวใจเต้นช้าให้ยากระตุ้นหัวใจเต้นเร็วมากก็ให้ยาลดหัวใจอย่างเงี้ยครับรักษาตามอาการรอจนรอดแล้วก็แผลเยินมากๆก็ไปแคร์กับแผลบางคนแบบเป็นแผลด่างก่อนในชีวิตนะบางคนโชคร้ายโดนแมงกะพรุนมันใส่หน้าเงี้ยเพราะใส่บอดี้สูทของวันดำน้ำถือว่ามันสแปรมันไม่โดนหน้าโชคร้ายเป็นแผลก็ต้องไปทำเลเซอร์หลายรอบเหมือนกันแปลว่าสมมติว่าถ้าเราใส่เราใส่ชุดดำน้ำลงไปแล้วมันโดนชุดมันจะมีบอดี้สูทบางประเภทที่มันมีแบบความเล็กมากของอนุภาคอะมันจะพาดผ่านสกินพาดผ่านชุดไม่ได้จะมีชุดของนักดำน้ำเลยครับซึ่งราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าที่หน้าเนี่ยมันไม่ค่อยใส่ใช่ไหมปกติไม่ค่อยใส่เพราะจะมีโอกาสได้ครับผมต่อไปกลุ่มที่2คือเป็นกลุ่มของแมงกะพรุนกล่องเหมือนกันก็คือกลุ่มเป็นบ็อกซ์เหมือนกันที่ในไทยที่มีดีพอยไทยกับกลุ่มของมอร์บาก้าจะมีทำให้เกิดโรคหนึ่งที่หมอหมิวเคยพูดกันชื่อโรคอะไรครับอีรู้เลยครับอีรู้คันใช่อีรู้คันจิซินโดรมชื่อเท่มากอีรู้คันจิซินโดรมเขาชื่อว่ากลุ่มของมอร์บาก้ากลุ่มแมงกะพรุนกล่องที่ใน1มุมมีแค่สายเดียวเนี่ยทุกคนดูสายตาผมนะว่างเปล่ามากอีรู้ว่าจิอะไรวะหนึ่งมุมมีแค่สายเดียวนะตัวสายมันก็จะแบบเรียกว่าเทนทาเคิลจะปล่อยน้ำพิษออกมาทำให้เกิดการหลั่งของสารสื่อประสาทพวกของแคชิโคลามีนทั้งอีพิเนฟีนโดปามีนซีโทนินพวกเนี้ยเยอะออกมามากๆทำให้พิกเจอร์คนไข้ก็จะมาด้วยอาการความดันสูงหัวใจเต้นเร็วกล้ามเนื้อเกร็งทั่วร่างผิดปกติและอีลูคันจิคืออะไรเป็นชื่อหนึ่งเป็นซินโดรมที่เขาตั้งให้เท่ๆว่าโอเคซินโดรมนี้เกิดจากพิษของแมงกะพรุนกลุ่มนี้เกิดขึ้นนั่นแหละครับพิษของโลหะหนักอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเป็นชื่อเฉพาะสำหรับอาการที่เกิดจากแมงกะพรุนตัวนี้ใช่ครับนั่นแหละครับก็เหมือนกันนะครับถ้ามาถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ถ้าความดันสูงก็ให้ยาลดความดันถ้าปวดมากให้ยาแก้ปวดครับผมอันนี้คือหลักๆเลยอีกตัวหนึ่งครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่เป็นบ็อกซ์นะครับจะเป็นแบบเป็นบับเบิ้ลลอยอยู่เหนือน้ำสีฟ้าแล้วก็จะมีสายอยู่ใต้น้ำที่ตัวที่เขาชอบพูดถึงกันบ่อยๆก็คือตัวแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสชื่อว่าโปรตุเกสแมนออฟโบใช่ชื่อนี้ชื่อเท่มากเลยเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพตามตัวมันจะสีฟ้าแล้วมีแบบลูกโป่งลอยน่ารักเหมือนเมฆเหมือนเมฆแล้วก็มีแบบสายล่องมาซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวแมงกะพรุนที่มีพิษค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยมีผลทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงผิดปกติเม็ดเลือดแดงแตกผิดปกติได้แต่จากข้อมูลของปัจจุบันครับในไทยยังไม่มีแมงกะพรุนตัวนี้อยู่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกันที่ชื่อว่าไฟเซเลียเออร์ติคูลัสหรือบลูบัตเทิลเดี๋ยวหมอมีพูดภาษาไทยดีกว่าแมงกะพรุนหัวบัตเทิลเพราะเขาบอกว่าอะไรหัวขวดพูดไหมครับเป็นคุณอะไรครับพูดยาวๆหัวขวดไงนะครับโอเคไม่อยากพูดเองผมพูดไม่ชัดนะครับก็คือตัวบลูบัตเทิลหรือแมงกะพรุนหัวขวดโอเคตัวนี้มันจะคล้ายๆกับตัวเรือรบโปรตุเกสที่อาจารย์หมิวบอกเลยแต่ว่าสายอยู่ใต้น้ำมันจะมีแค่สายเดียวแต่ถ้าตัวเรือรบโปรตุเกสจะมีหลายสายและไซส์ถ้าตัวเรือรบโปรตุเกสจะเท่ากำปั้นครับแล้วก็ตัวบลูบัตเทิลเท่านิ้วโป้งไซส์แตกต่างกันแต่หน้าตาคล้ายๆกันพี่น้องกันซึ่งอันเนี้ยเป็นคนที่พิษค่อนข้างร้ายอันเนี้ยพิษอ่อนร้ายพิษอ่อนครับมีแค่แบบผิวหนังอักเสบปวดแสบเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นโชคดีเพราะฉะนั้นนี่พูดถึงแมงกะพรุนที่มีในไทยทั้งหมดแล้วมาพูดถึงขั้นแรกเลยถ้าเราโดนแมงกะพรุนทำร้ายโดนสกินผ่านผิวหนังอย่างเงี้ยขั้นตอนแรกคิดว่าทำไงดี
กรีด กินก่อนโอเคตายละตายเลย ตายแล้วเหรอ ต้องเอาเทนทรัฟเฟิลออก ก่อนจะเข้าอีกคำหนึ่งครับต้องราดเลยครับราด น้ำทะเล มีอีกไหมมีแบบอะไรที่ดีกว่านี้น้ำทะเลไหม น้ำส้มสาย ใช่ราดน้ำส้มสายชูครับผมเขาเชื่อว่าแมงกะพรุนของไทยที่มีในไทยนะ ก็คือการราดน้ำส้มสายชูไปเป็นตัวช่วยบล็อกการปล่อยพิษเพิ่มมากขึ้นได้ราดก่อนพอราดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอารีมูฟตัวคีบตัวเทนตาเคิลออกมาได้เนาะเขาบอกว่าราดอย่างต่ำ30 ถึง 30 วินาทีถึงครึ่งชั่วโมงถ้าเกลียด 30 ลิตร 30 ลิตรน่าจะหมดประเทศ ถ้าเกลียดใครก็ราดน้อยๆถ้าชอบใครก็ราดเยอะ อ๋อ ๆ โอเค แต่ว่าถ้ามันเป็นโชคร้ายโดนผ่านตาอย่าเอาน้ำส้มสายชูราดผ่านตานะครับแสบใช้ซีวอเตอร์ใช้ มีแบบมีตัวห้ามใช่ไหม ใช่ ก็คือเมื่อ มัน กี้ จะมีแต่ ถ้า ไม่มุกแต่ว่าตัวห้างก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูก็ใช้น้ำทะเลก็ได้น่าจะเซฟสุด ห้ามเลยนะครับห้ามใช้น้ำประปาแอลกอฮอล์บางคนบอกว่าฉี่ใส่ ใช่ ฉี่ใส่ไม่ได้นะครับสกปรกด้วยแล้วก็ไม่ได้เลย มันอุจจาระ ฉี่ใส่ อุ้ยบอก คุยแต่ว่ามันมี เจ็บอยู่มัน มีจริง มันมีความเชื่อนี้จริงๆ ใช่ห้ามฉี่ใส่ แบบไม่แบบพูดว่าเยี่ยวราดเลย ถ้าใครไป ขี้ทิพย์ขำเลย ถ้าใครไปดำน้ำในทะเลบางที่ที่มีแหล่งแบบมีระบาดของแมงกะพรุนเยอะๆเขาจะมีเสาตั้งส้มสายชูให้เลยนะ เป็นเสาเลยเผื่อมันเจอแล้วก็รีบเทราดไปเลยอย่างต่ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอปุ๊บราดก่อนถ้าไม่มีส้มสายชูก็คือในน้ำทะเลก็ได้ แต่ห้าม เยี่ยวราด เยี่ยวราดนะครับฉี่ใส่ไม่ได้ แล้วก็เอาไข้มาส่งโรงพยาบาลก่อนมาดูว่ามีพิษต่อไปหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่น่ากลัวคือเรื่องของแผลเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว ใช่ มันอยู่นาน มันเป็นโคนิก เป็นแผลดำเป็นปื้นๆได้ เป็นไฮเปอร์พิกเมนต์ได้ เป็นอะไรครับ ลุ้นแล้วนะลุ้นแล้วนะ มันจะเป็นการอักเสบเรื้อรังแล้วทำให้เกิดแบบสีผิวแล้วมันเข้มขึ้น ใช่ มันไวต่อแสงมากขึ้น ใช่ มันอาจจะแบบนูนๆได้เป็นแล้วเป็นนาน ใช่เคยโดนไหมครับ ไม่เคย โอเคครับ ดีแล้ว อย่าโดนแล้วค อย่า รับ โดนนะ ระวังไว้นะ ทำไมนี่เงียบเลยอ่ะ กลัว เงียบ ไม่รู้จะเข้าตรงไหนอะไม่รู้จะอยู่ในตรงไหนในความสัมพันธ์นี้ตัวโอเคฟังดีกว่า นั่นแหละครับก็คือกลุ่มของเจลลี่ฟิชเพราะฉะนั้นถ้าโดนจริง ๆ รีบตั้งสติก่อนกรีดอาจจะไม่ช่วย เพราะฉะนั้นตั้งสติรีบขึ้นจากฝั่งก่อนเพราะบางทีมันพิษมันเข้าสู่กล้ามเนื้อมันทำให้อ่อนแรงผิดปกติ รีบขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน แล้วก็ งั้น รีบน้ำส้มสายชู แอบถามก่อนจะไปถึงวันนิดนึงคือ แปลว่ามันเป็นพิษจากสัมผัสเท่านั้น ถ้ามากินไม่เป็นไร ส่วนใหญ่กินมันไม่ค่อยมีพิษก็คือกินได้ที่เรากิน อ่า แมงกะพรุนกันที่เป็นตัวนี้ที่ทิศแมงกะพรุนเลยนะ อุกสูน ใช่ที่เรากินกันไม่มีพิษเบบี้บูมเมอร์ หลังจากล้างน้ำเสร็จแล้วไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วต้องมีอะไรต่อไหม แล้วก็คือรักษาตามอาการเลยครั ให้ บ เป็นหน้าที่ของ ให้เป็นหน้าที่ของแพทย์คือเหมือนเลย ถ้าใครอยากมีความท้าทายก็คือให้ไปดำน้ำที่ออสเตรเลียนะจะมีแอนตี้วีนุ่มอยู่เลยของเจลลี่ฟิชอยู่ใช่แต่ของไทยไม่มีไทยก็คือรักษาตามอาการไปเรื่อย คือเราต้องคีบแบบสมมติว่าเราล้างอะไรเสร็จแล้วแบบหยุดไม่ให้แบบอีเทนทาเคิลมันยิงพิษออกมาแล้วก็คือคีบเส้นนั้นออก ๆใช่โดยใช้แบบฟอร์เซตจะใช้มือเปล่านะใช้ฟอร์เซตคีบใช้แหนบคีบก็ได้ แต่มีคนสงสัยนะว่าผมเคยมีคนมีความรู้เผื่อมีหมอมาฟังด้วย ว่าผมเคยเรียนรู้มาว่าแบบการราดน้ำส้มสายชูในแมงกะพรุนบางพันธุ์บางชนิดเนี่ยมันปล่อยพิษเพิ่มมากขึ้น ซึ่งชนิดนั้นก็คือตัวเรือโรโปรตุเกสเพราะฉะนั้นในไทยไม่มีเพราะฉะนั้นในไทยตอบได้100%ว่าเซฟในการราดน้ำส้มสายชูนะครับก็แต่ถ้าไปเที่ยวออสเตรเลียอเมริกาที่มีโปรตุเกสแมลบอล ก็ระวังไว้ ก็ระวังไว้แต่ไทยมีบูบาโตชื่อไทยชื่อว่า หัวขวด โอเคครับ มันรอตลอดเคเพื่อจะพูดคำเดียวแล้วก็จบไป นะครับ ค่ะ หลักๆของตัวสัตว์น้ำที่มีพิษในไทยน่าจะประมาณนี้ครับ ถามอีก ถาม ค่ะ เพิ่มเติมครับอะไรครับ บางทีเราได้เคยได้ยินว่าตัวเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวแมงกะพรุนแต่ว่าแบบสายแมงกะพรุนอะตอนเทนทาเคิลมันหลุดออกมาแล้วมันลอยมาโดนตัวเรา อันนั้นก็คือเป็นพิษได้เหมือนกัน ใช่ก็คือในสายมันมีตัวถ้าใครเดี๋ยวจะเป็น แบบสายมันหลุดมา ใช่ถ้าใครอินเสิร์ตรูปดูก็คือจะเป็นสายแล้วก็จะมีเหมือนเข็มพิษนะครับในเข็มพิษมันจะพอมันเจอสกินมันเจออะไรปุ๊บมันเกิดนิโคไลท์ผิดปกติก็ปล่อยพิษออกมาได้ เพราะฉะนั้นก็เกิดพิษได้เห โด มือย นกัน ที่ตัวอาจจะไม่เห็นตัวก็ได้แต่มาแค่ ใช่ เส้นสายได้ อืม มันฝากไว้เรื่องของแมงกะพรุนครับ ได้ครับสำหรับวันนี้เรามีหัวข้อเกี่ยวกับสัตว์ทะเลพิษจริงๆเมื่อกี้เราแอบคุยกันนอกรอบว่าจริงๆมันมีตัวเล็กตัวน้อยอะไรอีกหลาย ๆ ตัวที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีการรวมอีกสักครั้งหนึ่งพาไปเจอสัตว์แปลกๆที่มีพิษเหมือนกันเนอะที่เราอาจจะเคยพูดถึงเมนชั่นถึงบ้างนะครับอาจจะมีการรวมมาพูดถึงกันนะสำหรับวันนี้พูดน้อยสักหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนเรียนภาษาอังกฤษอยู่เนื่องจากภาษามันแค่แปลก็ไปไม่ทันหัวข้อต่อไปแล้วนะครับใครที่ฟังนะครับก็
อยากจะให้มีคำถามแล้วก็ถามไม่ได้นะเผื่อเรารวบรวมมาถามแต่เราใครเคยเจอตัวนู้นตัวนี้สงสัยนะเพราะว่าอย่างตอนเทปมูเราก็เจอว่าคนบอกเอ้ยตัวนี้มีพิษไม่ใช่เหรอตัวนี้ไม่มีพิษอะไรเงี้ยบางทีหนึ่งเลยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าความเข้าใจเราไม่เหมือนกันบางตัวdefinition ไม่เหมือนกันหรือว่าสองก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ความรู้จามชาวบ้านที่เคยเรียนรู้กันมากับความรู้ที่อยู่ในงานวิจัยอาจจะไม่ตรงกันซึ่งบางทีอ่ะเราก็ตอบไม่ได้100%นะเพราะว่าเรื่องราวพวกนี้บางทีเป็นเอกโซติกมันไม่ได้มีงานวิจัยรองรับทุกอย่างก็เรียนรู้ด้วยกันเนอะก็ค่อยๆพูดคุยกันอย่างใจเย็นๆนะฮะเราก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆว่ากันไปมีโอกาสเราจะรวบรวมคำถามมาตอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะเรามีหนังสือ2เล่มที่ฝากกันไว้นะครับก็คือเบญจธีรคันดรกับคู่มือนิติเวชศาสตร์ฉบับพกพานะเล่มนี้เนี่ยจะเล่าหลักๆ5ประเด็นด้วยการที่ตอบคำถามตามปวีอาญาตั้งแต่ผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายเมื่อไหร่เหตุการณ์การสาเหตุการตายและพฤติการที่ตายเจาะลึก5ประเด็นนี้นะครับรวมไปถึงประสบการณ์ชีวิตของหมอมิวในฐานะนิติเวชศาสตร์ซึ่งข้างในเนี่ยเรามีรูปประกอบแต่เป็นรูปวาดขึ้นใหม่หมดเลยเพราะว่ารูปจริงมันสยองเกินกว่าที่คุณจะดูได้นะฮะก็ดังนั้นหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นไอเดียที่ดีมากสำหรับคนที่ชอบฟังคดีอาชญากรรมชอบอ่านงานสืบสวนชอบดูหนังชอบดูละครที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทั้งหลายนะคุณจะเข้าใจเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆได้ดีมากขึ้นและเป็นการสนับสนุนช่องของเราให้ทำรายการนี้แบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเนื้อนิติเวชจะกลับมาพบคุณใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ